Okay, it's about the right time. So whoever's here is here. Who's not here, it's just bad luck. Okay there? Yeah. Okay, so here we go. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. So hopefully got some nice questions here. I'll do the questions here first of all, and then if there is time and people want to ask more questions, I'm happy to do that. Here we go, it's in Thai. Don't make mistakes. กราบเรียนพระอาจารย์ชอบมากเรื่องราวที่ทำให้ได้สติและความมีเมตตามากขออยู่นานฟังเรื่องเล่าได้ไหมคะ So you want me to translate to English? Yeah. Dear Pajan, I really love all the stories that help me to have mindfulness and increase metta. So I'm wondering if I can stay here a long time and keep on listening to your stories. And the answer is yes, you can, but it does cost. It costs you your hair. You have to ordain. That's the only way of staying here. Yeah. Okay, that's an easy one. It's not going to take much long today. I can ask you more questions. พุทธศาสนาจะช่วยแก้ไขสังคมไทยในยุคนี้คนนี่หมายความว่าผู้นำเห็นผิดเป็นถูกเห็นดำเป็นขาวได้อย่างไร That's like politics, isn't it? Yes. Yeah. It's one nice thing about... Oh, you better state in English. Okay. How can the Buddhism help improve the situation in Thai society in the current age where people, in parentheses, they mean the leaders, they have wrong view. They think what is wrong is right. They think what is black is white. So how can Buddhism help this? The problem with leaders is they want to have money and power. And I haven't told this story yet, but years ago somebody asked, Nibbana, enlightenment, what is enlightenment? And they wanted to understand it easily. Oh. Okay, I'm starting again. Okay, this is the story of the 5 children and the wishing game. So once upon a time there was 5 children, and they playing a game called the wishing game. Every child had a wish, and the child who came up with the best wish would win the wishing game. Simple. So the first child, about 7 or 8 years of age, 9 or 10 or whatever, thought and said, if I had a wish, I would wish for a new computer game, terminal and computer, whatever it is. Shows you how much I know about computer games. I've been a monk for too long. It's never too long, but I've been a monk a long time. And he said, a computer game. That's a nice wish. And so the next girl, she said, oh, if I had a wish, I would wish for a computer game shop. If I own the shop, I don't just get one computer game. Whenever the next computer game comes up, I can get that one. That's much better, isn't it? And the third boy said, oh, if I had a wish, I would wish for $1 billion US. Not Australian, isn't it? $1 billion US. Because with $1 billion US, I can buy my own computer game shop. But the trouble is, my mummy
never allows me to play computer games until I finish my homework. And so the second thing I'd buy is my own school. If I own the school, then any headmaster or any teacher who gave me homework, I'd sack them. I own the school, I can do that. And then when I graduate from my own school, I can go to my own university. If I own the university, in universities these days, you don't have to always do exams. You can give yourself an honorary degree. I own the university, I can do that. And with $1 billion US, I'll have so much money, I can do whatever I want, whenever I want to do it. So that's $1 billion US wish, which is the best yet. And there's 2 more children to go yet. So the next child, the girl, said, I can do better than that. If I had a wish, I would wish for 3 wishes. That's a wish. My first wish, I'll have $1 billion. First wish, I'll have computer game shop. Second wish, I'll have $1 billion US. For my third wish, I would have 3 more wishes. I can go on forever. Beat that. So the third wish is an infinity of wishes granted. How can you beat that? The last child, very quiet boy, very kind, but very wise. He said, if I had a wish, I wish I was so content I never needed any more wishes ever again. That's a Buddha. So content you don't need any more desire or craving. And that beats the 4th child who had an infinity of wishes. Power. That's why many rich people, you wonder, why do rich people want to be prime ministers or presidents? It's a lot of work. Why can't they have got millions of dollars? Why can't they just retire and take it easy? Because having a wealth is not as desirable for some as being powerful, having all your wishes granted. That's why many leaders of our world, you wonder, why do they have to do all that hard work? They've got enough money, they can just retire, they never need to want anything ever again. But they can't do that, they want power. And less than power is wealth, so whatever you want, something you can buy it, no problem at all. But better than all of those is being so content. You don't need money. You don't need power. You're happy. It's one of the reasons why I would never like as a young man to get into politics. Because they had this, I think it was one local council in UK. And in that local council, they did this many hundreds of years ago, but they even do it today. If you get elected to that council as a mayor of that council, then when they swear you in as a mayor and do the ceremony to give you all the privileges of being a mayor, in public, they weigh you, see how heavy you are. And if, after your term of office, maybe 3 months, then they weigh you again. And if you put on too much weight, they realize you're corrupt. And they put you in jail or fine you or something. And that was the days when you didn't have money and bank balance and something, but you had other things like good food or a big house or something. And if that all came from corruption, then they'd find out. So I don't know why people want to actually be prime ministers, presidents. Why? So a lot of time it is because they're addicted not just to wealth but to power, to get what you want. But much better than that is to be so peaceful, you don't need any power. You don't need to get what you want. You don't want anything. Even, oh sorry, you got
Translate it. Sorry, I was just enjoying myself. ยาวเลย นั่นก็ตอบว่าคือผู้นำเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคือต้องการอำนาจหรือว่าเงินถึงอยากที่จะเป็นผู้นำซึ่งการที่พุทธศาสนาจะช่วยได้ก็คือการสอนเรื่องนิพพานนั่นเองว่านิพพานคืออะไรซึ่งท่านก็ใช้เรื่องเล่าที่จะสอนให้เราเข้าใจได้ง่ายๆคือมีเด็ก5 คนเนี่ยซึ่งกำลังเล่นเกมที่ว่าใครจะคิดถึงความปรารถนาที่เจ๋งที่สุดเนี่ยลองเสนอมาซึ่งเด็กคนแรกก็บอกว่าฉันปรารถนาที่จะมีร้านคอมพิวเตอร์เกมเพราะว่าชอบเล่นคอมพิวเตอร์เกมใช่ไหมถ้ามีไม่คนแรกคือต้องการคอมพิวเตอร์เกมต้องการที่จะมีเกมที่จะเล่นได้เพราะว่าคิดว่ามันสนุกเนี่ยอันนี้ก็ขอมาเนี่ยมันถ้าสนุกเนี่ยก็จะมีความสุขอันนี้ก็เด็กคนแรกก็คิดแค่นี้แต่คนที่2ก็เจ๋งกว่านั้นคือเนี่ยถ้าเกิดได้คอมพิวเตอร์เกมมาเกมหนึ่งเนี่ยมันก็เล่นได้แค่เกมนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็เบื่อแต่ถ้าเกิดเรามีร้านคอมพิวเตอร์เกมเนี่ยร้านเกมเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ยอันนี้จะดีกว่างั้นปรารถนาที่จะมีร้านคอมพิวเตอร์เกมส่วนเด็กที่3ก็คิดไกลกว่านั้นคือแทนที่จะเอาแค่ร้านคอมพิวเตอร์เกมเอาเป็นเงินสักบิลเลียนนี่ล้านนี่คือมิลเลียน1,000 ล้าน 1,000 ล้านเนี่ยดอลลาร์ท่านก็บอกว่านี่คือดอลลาร์สหรัฐนะไม่ใช่ดอลลาร์ออสเตรเลียนะ ก็คือให้มีเงินเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะซื้อร้านคอมพิวเตอร์เกมด้วยแล้วมันก็แก้ปัญหาอีกอันหนึ่งว่าคุณแม่คือมีเกมก็ดีแต่ว่าพอดีมีคุณแม่ด้วยที่ต้องจัดการกับคุณแม่คือคุณแม่มักจะบอกว่าเฮ้ยห้ามเล่นเกมก่อนที่จะทำกันบ้านเสร็จไม่อนุญาตให้ลูกเล่นเกมก็คือต้องทำกันบ้านเสร็จก่อนซึ่งมันน่าเบื่อนะทำกันบ้านเด็กคนนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดเรารวยขนาดนี้นะเราก็สามารถจะซื้อโรงเรียนของเราเองซื้อโรงเรียนเราก็มีอำนาจที่จะบอกว่าครูคนไหนที่ให้กันบ้านให้เราเนี่ยก็ยังไงอะก็ต้อง ถูกออกไปเนี่ยซึ่งนี่ก็แก้ปัญหาแล้วถ้าเกิดไม่เคยทำกันบ้านนี่มันจะเข้ามหาวิทยาลัยได้ไงเราก็ซื้อมหาวิทยาลัยของเราเองสิเพราะว่าถ้าเราซื้อมหาวิทยาลัยของเราเองเนี่ยนะเราสามารถจะให้ปริญญาให้ตัวเองเนี่ยงั้นมันก็แก้ปัญหาชีวิตทั้งหมดก็ยังมีเงินเหลือเฟือนี่ก็ทำอะไรก็ซื้อได้อยากทำอะไรก็ทำได้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นความปรารถนาที่เจ๋งมากอันนี้ก็เจ๋งแต่คนที่4เด็กคนที่4ก็คิดเจ๋งกว่านั้นอีกคือว่าขอที่จะมีความปรารถนาเพิ่มอีก3 อันก็คือจะใช้อย่างนี้คือปรารถนาแรกก็คือจะปรารถนาให้มีร้านคอมพิวเตอร์เกม2ก็คือปรารถนาให้มีเงิน 1,000 ล้านเหรียญเนี่ยส่วนข้อที่3ก็คือขอให้ได้มีอำนาจที่จะปรารถนาอีก3 เรื่อง 3 อย่างงั้นมันก็ไปได้เรื่อยๆนะไม่มีวันสิ้นนี่ก็ถือว่าโอ้โหใครจะคิดอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้อันนี้มันค่อนข้างที่จะควบคุมทุกอย่างเลยนะแต่ว่าเด็กคนที่5ก็ยังเจ๋งกว่านั้นอีกคือคิดว่าขอให้ผมได้เป็นคนที่สันโดษจนกระทั่งไม่ต้องการอะไรเลยอันนี้ก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นเองเนาะที่ไม่อยากได้อะไรแล้วพอไม่อยากได้อะไรแล้วเนี่ยมันมีความสุขตลอดเวลาคือมันไม่ต้องปรารถนาได้อะไรได้ก็ไม่ได้มันก็ยังมีความสุขอันนี้ก็เป็นความสุขที่แท้จริงก็คือนิพพานนั่นเองซึ่งส่วนใหญ่คนจะไม่คิดอย่างนี้นะถ้าเราสังเกตดูถ้าเป็นคนที่มีเงินมากรวยมากเนี่ยคิดว่าเขาก็น่าจะเหมือนเด็กคนที่3ที่ว่าปรารถนาได้เงินเป็น1,000 ล้านเหรียญเนี่ยเขาก็น่าจะแบบรีไทร์ได้ไม่ต้องทำงานก็ได้จะไปเที่ยวเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ทำอะไรก็ได้เนี่ยมันก็น่าจะพอใจแล้วแต่เขาก็ดันอยากไปทำอย่างอื่นก็คืออยากไปอาจจะเป็นประธานาธิบดีของประเทศเนาะซึ่งทำไมคือคนรวยขนาดนั้นเนี่ยอยากได้อะไรมันก็ได้แล้วทำไมงั้นต้องดันไปเป็นประธานาธิบดีซึ่งจริงๆมันงานเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมการที่จะต้องดูแลสักบ้านหนึ่งมันก็เป็นงานหนักแล้วต้องดูแลทั้งประเทศเนี่ยมันงานก็หนักขนาดไหนแต่เขาก็ยังอยากได้เพราะว่าความที่รวยนี่มันไม่พอเขาต้องการอำนาจด้วยอำนาจที่จะได้
ทุกสิ่งตามที่ตัวเองต้องการซึ่งถ้าเกิดเนี่ยเราสันโดษจนกระทั่งไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอำนาจเนี่ยอันนี้น่าจะมีความสุขเหนือกว่าคนที่รวยหรือคนที่มีอำนาจซึ่งท่านเองก็จำได้ว่าสมัยท่านเป็นหนุ่มเนี่ยท่านไม่เคยสนใจที่จะไปเล่น politics นะจะไปเล่นการเมืองท่านไม่เข้าใจว่าท่านบอกว่ามีสมัยก่อนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยมันมีcouncil ก็คือผู้ดูแลมันเป็นเขตจำกัดเล็กๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราได้มีคนโหวตให้เป็นผู้นำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันมีข้อแม้ว่าทุก3 เดือนเนี่ยคือเราอาจจะขึ้นมาเป็นอะไรนะ mayor นี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร mayor เจ้าอำเภอฮะเจ้าคณะอำเภอเจ้าอำเภอ no เจ้าคณะอำเภอเป็นพระแต่ว่าผู้ว่าใช่ผู้ว่าเหมือนผู้ว่ากทมผู้ว่าสเปนไทน์เนี่ยคือถ้าขึ้นมาตำแหน่งนี้เนี่ยต้องสัญญาว่าทุก3 เดือนนี่จะต้องมาชั่งน้ำหนักเพราะว่าเขาจะจับได้ว่าถ้าเกิดนี่ผ่านไป3 เดือนชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันเนี่ยก็แปลว่าอาจจะ corruption มันถึงจะมีเงินเพียงพอที่จะมีอาหารกินเยอะแยะเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีจับว่าคน corruption หรือเปล่าซึ่งท่านก็บอกว่าไม่น่าเลย ไม่อยากเป็นเลยเนี่ยก็เลยไม่สนใจแต่ส่วนใหญ่คนจะไม่คิดอย่างนี้คนจะชอบที่จะมีอำนาจคนรวยก็เงินก็ไม่พอต้องการมีอำนาจเพราะว่าถ้ามีอำนาจเนี่ยเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะได้อย่างใจหวังแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความสุขเท่ากับถ้าเกิดเรามีความพอใจมีความสงบอยู่ในใจไม่ต้องการอะไรนะไม่มีความอยากเพราะว่ารู้ว่ามันก็ไม่ได้เนาะพอไม่มีความอยากมันก็จะมีความสุขนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง Okay, next one. Sorry. ดิฉันเคยตำหนิแม่เรื่องรักลูกไม่เท่ากันเมื่อนานมาแล้วและขอให้อโหสิกรรมกับแม่แล้วแต่มีคนบอกว่าเธอจะนั่งสมาธิทำให้ถึงนิพพานไม่ได้เลยคิดอยู่ในใจเสมอค่ะตอนเรากับแม่รักเข้าใจกันตอนเรากับแม่รักเข้าใจกันดีค่ะตอนนี้มั้งตอนนี้เรากับแม่รักเข้าใจกันดีค่ะขอบคุณค่ะ Okay so I used to in the past I used to criticize my mother or have these negative thoughts about my mother because I thought she didn't love all her children equally but I've asked forgiveness of my mother already but there are some people who tell me that because you've had these thoughts when you try to meditate, you won't be able to reach Nibbana. So I always have this doubt in my mind, in the back of my mind, even though nowadays I have a good understanding and a good relationship with my mother. Yeah. I don't know who those people are telling you those things, but there are monks and nuns, good ones, who will tell you that that is not true. There's many people who have done some quite bad things in the past. Some people like Angulimala. He was a serial killer, but he became enlightened. How many of you are serial killers? Well, that's a relief. So you too can become enlightened. I don't know why people say that, because they don't really understand what enlightenment is, and also don't understand the path of being enlightened. As long as whatever you've done in the past, you've learned from it and you won't do it again, then that is fine. There's only a few things which you have done stops you being enlightened. If you have murdered your mother or your father, those are two things which will stop you being enlightened, according to the Buddha. It's called antarayika karma. If you've drawn blood from the Buddha, then that is an antarayika karma. Or, I think killed an arahat as well, isn't it?
Yeah. But there's only a few, and it's very hard to do. So it's very unlikely that any of you here are prohibited or banned from being fully enlightened. So the only thing which is a barrier for you for being fully enlightened is too much craving, too much wanting. That's all. ท่านก็ตอบว่าก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดอย่างนี้กับเธอนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพูดว่าไม่สามารถที่จะไปถึงนิพพานเนี่ยมันก็ไม่จริงเพราะว่าในประวัติศาสตร์ก็มีตัวอย่างหลายอย่างที่คนที่ทำอะไรที่มันแย่กว่านั้นแย่กว่าที่เมื่อกี้นี้เล่ามาว่าคิดไม่ดีต่อแม่เนี่ยเขาก็ยังเข้าถึงนิพพานได้พวกเราก็คงรู้จักอังคุลิมานใช่ไหมคะเรื่องของอังคุลิมานที่ได้ฆ่าคนเกือบ100 คนเนี่ยเป็น what's a serial killer ภาษาไทยเรียกว่าอะไรฮะพันคนแต่ serial killer นี่ฮะฆาตกรต่อเนื่องwow that's literal translation โอเคฆาตกรต่อเนื่องนี่ก็ยังสามารถที่จะบรรลุอรหัตผลได้งั้นคนที่นี่มีใครไหมที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องตั้งแต่เล็กพ่อแม่ให้ทำกับข้าวกบเขียดปูปลาฆาตกรของขบเนี่ยก็อาจจะคงไม่แย่เท่ากับฆาตกรของคนแต่ว่าถ้าเกิดที่นี่ไม่มีท่านก็บอกก็ยังชั่วนะสิ่งที่สำคัญคือว่าเราต้องรู้ว่าคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจจริงๆหรอกว่านิพพานคืออะไรแล้วเขาไม่ได้เข้าใจว่าหนทางที่จะปฏิบัติให้ถึงนิพพานมันคืออะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต่อเมื่อเราสามารถที่จะเรียนรู้จากความผิดที่เราได้ทำในอดีตเนี่ยเราก็ไม่ทำอีกมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหามันแค่มีกรรมบางอย่างที่เขาเรียกว่าอันตรายิกกรรมที่จะขวางกั้นนิพพานที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าจะขวางกั้นนิพพานแต่แค่ขวางกั้นในชาตินี้ใช่ไหมคะคือในชาติต่อไปมันก็ยังจะได้อยู่เหมือนเทวทัตชาติจะขวางกั้นนี่ก็หมายความว่าแค่ขวางกั้นในชาตินี้ก็คือ1ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือว่าทำให้พระพุทธเจ้าได้ draw blood อะไรนะออกเลือดหรือว่าได้ฆ่าอรหันต์อะไรประมาณนี้คือมันต้องเป็นกรรมหนักจริงๆซึ่งน้อยคนจะเคยได้ทำและน้อยคนจะมีอันนี้ขวางกั้นนิพพานสำหรับคนส่วนมากเนี่ยสิ่งที่จะขวางกั้นนิพพานก็คือว่าความอยากนี่มันมากเกินไปตัวนี้แหละที่จะเป็นปัญหาของเราที่แท้จริง Very good. Isn't it one? จะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ได้หลับเวลานั่งสมาธิบางครั้งเหมือนหลับแต่มีความรู้สึกตัวตลอดเวลา How will I know if whether I'm sleeping when I'm meditating? Because sometimes it's kind of like feels like I'm sleeping, but there's still some awareness there the whole time. Usually, after you come out of meditation or come out of sleep, the mind feels different. If you come out of some peaceful states of mind, you will feel happy and energetic. If you come out of sleep, you'll be very dull. And many times people find it difficult when they start meditating. They seem to be always sleeping when they meditate together. And when they go to their rooms at night, they cannot sleep. So I asked them, if you cannot sleep in your room tonight, try meditating, and you go fast asleep. And when you come here early in the morning and you want to meditate, try to go to sleep, and you'll be awake, yes. Now the reason that happens is people try too hard. They're trying to meditate, and it tires them out. When they go to sleep, they try to go to sleep, and they can't go to sleep. About, I don't know how many years ago now, over in Bodhinyana Monastery for
some period of time I found it difficult to go to sleep at night. I wonder why. But I found this wonderful method, so I always had a good night's sleep. And that was, when you're working, when you are talking, it can be very tiring and uncomfortable. But when I go into my cave where I sleep, the mattress is really soft and it's my pillow, I'm used to it. The blanket, I've slept under there for such a long time in the past, so many days and months. So when I go into my cave to sleep, the bed is so nice. The pillow is so soft. The blanket is so cozy and warm. And I thought, why do I want to go to sleep? I will miss all this comfort. My bed is the most comfortable position in the whole monastery. So I want to enjoy it as long as possible. I don't want to miss out by going to sleep. When I thought like this, I don't want to go to sleep. I just want to enjoy this wonderful soft mattress. And then I woke up in the morning. I realized it's trying to go to sleep makes the mind tense. And that's why you can't go to sleep. So when I didn't try to go to sleep, I enjoyed just laying down, relaxing. Then I went to sleep pretty quickly. อันนี้ก็คำถามเกี่ยวกับการนอน ซึ่งท่านบอกว่าวิธีที่เราจะแยกแยะได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราได้นั่งภาวนาหรือเราได้หลับเนี่ยก็คือตรวจสอบจิตสภาพจิตของเราพอเราฟื้นลุกขึ้นมาเนี่ยพอเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเราถอนออกมาจากสมาธิก็ดูซิว่าจิตใจของเรามันมีความสุขมีความตื่นตัวไหมมีพลังไหมถ้าเกิดเป็นสภาพนั้นก็แปลว่าเมื่อกี้นี้ก็ได้นั่งภาวนาจริงๆแต่ถ้าเกิดเราลืมตาแล้วเรารู้สึกเหมือนกับมันงัวเงียมันจิตมันไม่สว่างเนี่ยอันนี้ก็แปลว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือหลับอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราสามารถที่จะตรวจสอบตัวเองได้แต่ท่านก็ยอมรับว่ามันยากเนอะพอเราเพิ่งเริ่มฝึกการทำสมาธิหลายคนจะเล่าให้ท่านฟังว่ามีปัญหาว่าพอมานั่งอยู่ในศาลาเนี่ยตั้งใจที่จะนั่งภาวนาเนี่ยมันก็จะหลับพอกลับไปที่ห้องเนี่ยตั้งใจอยากที่จะนอนมันก็ไม่หลับซึ่งอันนี้ก็ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะท่านก็สันนิษฐานว่ามันเป็นเพราะว่าคนเนี่ยพยายามมากเกินไปเนี่ยพอพยายามที่จะภาวนามันจะทำให้จิตมันเหนื่อยเนาะเพราะว่าเราพยายามมากเกินไปแต่พอพยายามที่จะนอนมันก็จะเครียดมันก็ตึงเครียดมันก็เลยนอนไม่หลับงั้นท่านก็แนะนำให้นี่แก้ปัญหาอย่างนี้สิก็พอมาที่ศาลาเนี่ยนั่งบนเบาะเนี่ยก็บอกตัวเองว่าฉันจะพยายามนอนหลับแล้วพอกลับไปที่ห้องนอนบนเตียงก็บอกตัวเองว่าตอนนี้ท่านจะพยายามภาวนางั้นลองดูซิว่ามันจะเกิดผลดีไหมว่าท่านเองก็เคยหลายปีก่อนแล้วท่านก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ท่านก็ตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยท่านก็คิดแก้ปัญหาอย่างนี้ท่านก็บอกว่าที่จริงแล้วนะทำงานทั้งวันหรือคุยกับคนทั้งวันเนี่ยมันเหนื่อยมันไม่ค่อยสบายนะที่สบายที่สุดในวัดก็คือกุฏิหรือว่าไม่ใช่กุฏิแต่เป็นถ้ำของอาตมาแล้วก็ที่นอนของอาตมามันก็เป็นที่สบายจริงๆมันก็ไม่ได้สบายนุ่มนวลอะไรเหมือนจานักโกฟหรอกท่านก็ไม่ใช่นอนบนเตียงท่านนอนบนพื้นแต่ท่านก็มีฟูกใช่ไหมแล้วก็ฟูกมันก็สบายกว่านั่งบนเบาะหรือว่ายืนหรืออะไรเนี่ยแล้วหมอนมันก็เป็นหมอนที่คุ้นเคยผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มที่คุ้นเคยมันก็สบายเนาะแล้วถ้านี่เป็นที่ที่สบายที่สุดทำไมท่านถึงอยากที่จะหลับถ้าหลับไปมันก็ไม่รู้ตัวมันก็ไม่ได้เอนจอยงั้นท่านคิดว่าที่จริงนอนไม่หลับมันก็ดีนะก็พอท่านคิดอย่างนี้เนี่ยมันก็หลับปุ๋ยแล้วก็รู้ตัวอีกทีมันก็เช้าแล้วงั้นนี่แหละนี่คือวิธีแก้ปัญหาคือหยุดพยายาม อย่าพยายามมากเกินไป Okay. Next question. I didn't understand your answer to the question about having a close friend who's very negative. You seem to say one should choose better friends. But you also said showing them loving kindness
would help them with their negativity. So what's the best thing to do? Distance yourself from that friend and try to spend more time with friends who are more positive? Or should one try to help that negative friend by continuing to hang out with them and be kind to them? Your advice, clarification would be much appreciated. Thank you. It seems that you've tried to be kind to that best friend for quite a while and it hasn't worked. So we have a saying, it's from a Chinese saying, that you must always love a tiger, but love them at a distance. So you don't go hugging tigers or patting them on the head. You love them at a distance. May all the tigers be happy and well, but not in my house. In other words, you distance yourself from them, because otherwise you'll find those negative friends will make you negative. There's an old story from the Dhammapada. I love stories again. Oh, sorry, this is for you, yeah. And Dhammapada commentary about this elephant. The elephant was it was a royal elephant. And in those days, having a good elephant, the king would use them. It'd be like having a Rolls Royce. They go everywhere on their elephants. And this was such a well-behaved elephant, but over a few days, the elephant started to get disobedient. And often he would suck up water in his trunk, and when the king came past, would blow it at the king. And he did many other things which was very naughty. And he was always very good before. And so the king thought that he must be sick. And he got the doctors to look at him, and there's nothing wrong with the elephant. The elephant was perfectly healthy. But he was in a bad mood, bad temper. And so one of the ministers of the king, will be a Buddha in a future time, one of the ministers said, I will find out why this elephant is misbehaving. And so all he did, the minister, he stayed all night by the elephant stall, meditating, just resting, but listening all the time. And about 1, 2 o'clock in the morning, he heard a strange sound behind the elephant stall. He went there and he saw these robbers, these bandits, discussing all of the terrible things they were going to do later that night. Stealing, killing, dealing drugs. And the minister realized why the elephant had changed. Every night, these bad people would meet to discuss what they were doing. And the elephant could pick up on those bad feelings, or those bad speech, or what I used to call it bad vibes. But anyhow, the minister told the king had all those robbers arrested, and the next night invited the monks to meditate there, discuss the Dharma, just like we're doing here. And the monks went there every night for the next week, and in that short period of time, the elephant was obedient again and kind and serving the king without any problem at all. He came back to his normal state. And what he was saying there, the people you hang out with, the people you meet, are really important. If you associate with good people, then you become a good person. If you associate with bad people, then you become bad as well. That's one of the reasons why people go and stay in monasteries for a week or two. You send maybe your kid, who's misbehaved, to a monastery for a week, and when he comes back home, he's new and improved, just like that elephant. Or sometimes people send their husbands to monastery for a week. So they're better behaved afterwards. And that's why many women come to monasteries to stay. It's not just to cook for the monks. They become
better wives afterwards. Is that the case? Association with bad people makes you bad. Association with good people makes you good. Sewana chabalanang, panditanang cha sewana. It's the first verses of the not the Metta Sutta, the Mangala Sutta. And that's one of the reasons why we have that, to make sure you associate with good people. If you are strong, wise, then you can associate with bad people and they're fine. But if you are weak and it's not working, then be careful. Dan, do you remember what the verse is that goes with that story, the Dhammapada verse? No, I don't know, but just, Okay. I think it's Something also like part that. of the commentary, yeah. โอเคเมื่อกี้คำถามก็คือว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ไม่ได้เข้าใจที่เมื่อคืนอาจารย์ตอบปัญหาธรรมที่เขาถามเรื่องว่ามีเพื่อนสนิทที่คิดลบเนี่ยเหมือนกับว่าพระอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะเลือกเพื่อนที่มีคุณภาพมากกว่านี้แต่ว่าพระอาจารย์ก็แนะนำเหมือนกันว่าควรที่จะเมตตาเขาเพราะว่าเมตตาจะช่วยให้เขาลดความเพ่งโทษหรือความคิดลบงั้นไม่แน่ใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำคือเราควรที่จะพยายามห่างๆจากเพื่อนคนนั้นแล้วก็พยายามที่จะอยู่กับคนหรือว่าเพื่อนที่คิดในแง่บวกมากขึ้นหรือว่าเราควรที่จะพยายามที่จะคบเพื่อนที่เขาคิดลบต่อไปเพื่อที่จะช่วยเขาเพื่อที่จะพยายามเมตตาต่อเขาขอให้พระอาจารย์ช่วยชี้แจงค่ะขอบคุณค่ะก็ท่านก็ตอบว่าเราก็ดูเหมือนว่าเราก็ลองมานานพยายามที่จะคบเพื่อนคนนี้มานานแล้วพยายามที่จะเมตตาเขานานแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยเราก็อาจจะต้องคิดใหม่ซึ่งมันมีคนจีนเขาจะมีคำพูดว่าเราควรที่จะเมตตาเสือแต่เมตตาจากห่างๆคือไม่ใช่ไปกอดเสือหรือว่าไปลูบหัวของเสือเนี่ยคือเสือมันอันตรายใช่ไหมเสือมันสามารถที่จะกัดกินเราใช่ไหมงั้นเราก็ควรที่จะพยายามที่จะห่างๆเนี่ยเราก็อาจจะแผ่เมตตาว่าโอ้ขอให้เสือทั้งหลายเนี่ยมีความสุขอย่ามีความสุขในบ้านฉันนะก็คือให้ห่างๆไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราคบเพื่อนที่เขาคิดในแง่ลบเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลต่อเราก็จะเริ่มคิดในแง่ลบเหมือนกันมันก็จะมีเรื่องเล่าจากอรรถกถาของธรรมบทที่มีเรื่องของช้างของพระราชาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการที่มีช้างเช่นช้างเผือกหรืออะไรมันเป็นพิเศษใช่ไหมคะเหมือนรถ Rolls Royce ก็คือเป็นสิ่งที่มีค่ามากแล้วช้างตัวนี้ก็เป็นช้างที่ดีสั่งให้ทำยังไงมันก็จะทำตามเนี่ยเป็นสิ่งที่พระราชาเนี่ยก็ชอบแต่ว่าอยู่ดีๆไม่รู้ทำไมช้างตัวนี้มันเริ่มดื้อขึ้นมาเนี่ยเริ่มทำตัวประพฤติไม่ดีเช่นอาจที่จะเมื่อไหร่ที่เห็นพระราชามาเนี่ยก็จะเหมือนใส่น้ำในงวงแล้วก็ไปเป่าใส่พระราชาซึ่งพระราชาเขางงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับช้างตัวนี้มันเคยเป็นช้างที่ดีเนี่ยมันอาจจะป่วยมั้งก็เลยเรียกหมอมาดูว่ามันเป็นอะไรหมอก็บอกว่าก็เช็คดูก็ตรวจทุกอย่างเนี่ยก็ช้างมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่าพระราชาก็เลยไปปรึกษาminister คืออะไรนะอามาตย์เลยอามาตย์ใช่ไหมปรึกษาอามาตย์ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดที่ช้างมันเริ่มประพฤติอย่างนี้อามาตย์ก็ฉลาดก็ไปลองสอดดูก็คือตาม24ชั่วโมงว่าช้างทำอะไรบ้างเนี่ยซึ่งก็สังเกตว่าตกตอนกลางคืนเนี่ยที่ช้างนอนอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมีเสียงแปลกๆเขาพระอามาตย์ก็เข้าไปฟังดูว่ามันคืออะไรก็ไปได้ยินว่ามันเหมือนกับมีกลุ่มโจรที่อยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วเขากำลังคุยกันอยู่ว่ากำลังวางแผนว่าคืนนี้จะทำอะไรเดี๋ยวจะไปขโมยอันนี้เดี๋ยวจะไปฆ่าคนนั้นเดี๋ยวจะไปขายยาเสพติดตรงนี้อะไรก็คือคุยในเรื่องที่มันไม่ดีพระอามาตย์ก็เลยคิดว่าสันนิษฐานว่านี่ก็คือเหตุผลที่ช้างได้เปลี่ยนไป
คือช้างเนี่ยแม้เราคิดว่าช้างมันไม่เข้าใจภาษามนุษย์ แต่ว่ามันสามารถที่จะรับกระแสจิตของโจรที่เป็นกระแสจิตที่มันเป็นบาปเนาะแล้วกระแสจิตบาปอันนี้มันก็ส่งอิทธิพลต่อจิตใจของช้างว่าช้างก็เลยเหมือนกับเปลี่ยนตามพวกโจรพวกนั้นมหามามาดก็เลยแนะนำให้พระราชานิมนต์พระภิกษุและภิกษุณีมั้ง ไปที่นั่นแล้วก็ไปนั่งภาวนานั่งสนทนาธรรมเหมือนที่เราทำกันที่นี่นะแล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นภายในแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยช้างมันก็กลับคืนเป็นช้างที่ดีที่เป็นช้างที่ประพฤติดีเนี่ยซึ่งมันก็แสดงถึงว่าคนที่เราคบเนี่ยมันสำคัญมากถ้าเกิดเราคบคนที่ดีเราก็จะกลายเป็นคนที่ดีถ้าเราคบคนที่ชั่วเราก็จะกลายเป็นคนที่ชั่วงั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่หลายคนชอบมาอยู่วัดหรือว่าถ้าไม่มาอยู่เองก็ส่งลูกถ้าเกิดลูกเป็นลูกที่ดื้อหรือว่าลูกเป็นเด็กเกเรเนี่ยก็ส่งมาอยู่วัดสักพักหนึ่งพอกลับไปจะได้ลูกที่แปลงโฉมใหม่ก็คือ new ลูกหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะส่งสามีมา อยู่วัดหรือว่าบางทีสามีก็อาจจะส่งภรรยามาอยู่วัดซึ่งเราก็สังเกตว่าที่วัดมันมักจะมีผู้หญิงมาอยู่ปฏิบัติธรรมเยอะเนี่ยมันก็ต้องลองไปถามพวกสามีดูว่ามาอยู่วัดแล้วเนี่ยแล้วภรรยาดีขึ้นไหม เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยกับมงคลสูตรที่มักสวดกันเนาะอเสวนาจะพาลานังพันติตานาจะเสวนาก็คือให้เราไม่คบคนพาลให้เราคบแต่บัณฑิตเพราะถ้าคือเรายังไม่แข็งแกร่งคือถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่จิตมีอำนาจแล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญญาสูงเนี่ยถ้าเกิดเราคบคนไม่ดีเนี่ยก็อยู่รอดไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนที่ยังอ่อนแอยังไม่ได้เป็นผู้ที่แก่กล้าในธรรมเนี่ยถ้าเกิดเราได้คบผู้ที่เป็นพาลเนี่ยเราก็จะผ่านตามแล้วก็จะพากันตกต่ำ And maybe to add a true story as well, not just from the past. There was, I won't say his name or the country he came from, but it wasn't in Australia. And his father sent him to Bodhinyana Monastery for a month or 2 months because he was a drug addict. And not very heavily, but he was getting involved in very serious drugs. And the country where he lived, he'd be in very big trouble if he was found out. And he came here, and for about a month, and he was very inspired by the monks and the community here. And so he got over that problem. And he always thanks us for helping him get rid of his difficulty with drugs. No one else could help him. And later on, he got married. He did well in business. He got married, has now 2 kids. And the last time I saw him, I think it was when we were building the road at Dhammasara. And so he gave a donation, $100,000. Oh, sadhu. Didn't realize that. Yeah. It saved his life. And now he was wealthy. So he wanted to pay back some of his good fortune. Thank you, Ajahn. Our road is built from your good karma. Good. Translate in Thai? ทีนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่จริงนะคะคือเคยมีพ่อลูกคือลูกชายเนี่ยไม่ได้มาจากออสเตรเลียมาจากประเทศอื่นที่ลูกชายนี้ติดยาเสพติดแล้วก็พ่อไม่รู้จะทำอะไรเลยส่งลูกให้มาอยู่ที่วัดป่าเซอร์เปนไทน์เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยซึ่งลูกชายคนนี้เนี่ยก็รู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในพระภิกษุแล้วก็เหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ทำให้สามารถที่จะเลิกยาเสพติดได้คือลองวิธีอื่นสารพัดนี่ไม่เวิร์กแต่ว่ามาอยู่วัดแล้วก็สามารถที่จะเลิกยาเสพติดได้ซึ่งภายหลังก็ได้ทำงานได้สำเร็จแล้วก็สามารถที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูก2 คนแล้วก็เหมือนกับชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยมีกตัญญูที่รำลึกถึงคุณของวัดที่นี่ดังนั้นสมัยที่สัก4-5 ปีก่อนเนาะที่วัดภิกษุณีวัดธรรมศาลาเนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่ได้มีถนนที่ดี
ที่มาจากประตูเกตจากถนนใหญ่เนี่ยคือมันจะเป็นถนนที่มันเป็นลูกรังเนี่ยขับยากเดินยากเนี่ยคนก็บางคนก็ไม่ค่อยมาทำบุญเพราะว่าคิดว่าเขาขับยากจังเลยอันตรายเนี่ยแต่ว่าพอที่ได้สร้างถนนตรงนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ได้ทำบุญตั้ง100,000 เหรียญเพื่อที่จะช่วยสร้างถนนเพราะว่าคิดถึงบุญคุณที่มีต่อวัดที่นี่ค่ะ Very good. Next question. Dear Ajahn, do we need to complete parami to get enlightened? No, you don't. Do you want to translate? อาจารย์คะเราต้องเหมือนกับอะไรนะทำบารมีให้เต็มรอบถึงจะสามารถที่จะบรรลุอรหัตผลได้หรือเปล่าท่านก็ตอบสั้นๆว่าไม่จำเป็น What do you need to complete to become arahat? 8-fold path. Thank you. Go on. สิ่งที่ต้องทำให้เต็มรอบหรือว่าปฏิบัติให้ครบถ้วนก็คืออริยมรรคมีองค์8นี่เอง Okay. The idea of parami came after the time of the Buddha, and it came from Mahayana. Mahayana had 6 parami, and then Theravada said, you've got 6, we'll have 10. But that came after the time of the Buddha. ส่วนความคิดเรื่องบารมีเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังพุทธกาลคือไม่ได้มาจากคำสอนของพุทธเจ้าจริงๆมันเริ่มจากฝ่ายมหายานเนี่ยที่เขาจะมีบารมี6 อย่างใช่ไหมคะส่วนพอฝ่ายเถรวาทได้ยินว่าพวกเขามี6เหรองั้นพวกเรามีบารมี10แล้วกันเจ๋งกว่านั้นอีกงั้นมันไม่ได้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง The next, not a question, but could you tell us a story about greediness? Okay, do you want to translate it? Oh, you want me to translate it? Okay, I was waiting for the story. นี่ไม่ใช่คำถามแต่ขอให้พระอาจารย์เล่าเรื่องเกี่ยวกับความโลภ There was a woman in England. She was married with 2 children, and one day she found out that she'd won the national lottery, £47 million, clear of tax. 47 million. That's a lot of money. So what she decided to do was build a big mansion in the south of England. A nice big house with nice grounds. She never needed to work again with £47 million. And once that was finished, then she went to live in there. Was she happy? No. 1 year later, she sold that mansion and she bought a tiny house. And they asked, why did you sell that mansion and buy a tiny house like everybody else? And she said when she was living in her mansion, she never saw the people she loved. Her husband is in another part of the house. Her daughter was up in her quarters of the house. Her son was in another part of the house. She never saw them. The house was so big, it was separating everybody. How many of you grew up in a small house in Merntai or in Sri Lanka, where you slept 3 or 4 to a room? You had your sisters and brothers and uncles and aunties, and you couldn't escape from them. You learned how to love them and had this wonderful family. If you live in a very big house,
you hardly ever see one another, which means you have a big house, it looks good, but it destroys a family because you don't meet together. I've mentioned many times, and it was true, my father never had a house. We never had much money at all. We lived in what they called a council flat in London. And my goodness, even your rooms in a cottage, not the whole cottage, just your rooms, that was probably half the size of the flat where we grew up. Because it was small, my brother and I had to always share a room throughout our whole life there. I became a monk. He became a banker. Almost opposite. But even though we had different paths in life, if you've seen us together, we just love each other. We care for one another. Not with attachment, but with loving kindness. And I often say that came from having to share a room with him all the time when I was young. And all your family, the smaller your house, the more you learn how to have loving kindness. So that lady, that's what she explained. Now I've got a small house again. I've got a lot of money in the bank, but it can stay in the bank or give charity or something. But I like living in a small house, so I can always see my husband. He can always see me. I can see my kids so many times every day. I never had that in a big mansion. Where would you like to live? A small house, yeah. Okay, so it's opposite of greed. What do you want a big house for? Small house is great. What do you want a big car for? Here in Australia, if you've got a very fast car, Ferrari, can you drive fast? Either too much traffic or too many police cameras. So get a small car, especially an old car. Because an old car, you can park it anywhere. And no one will steal it. I want a bigger car. Bigger car? I can take my friend to temple. No, a small car. And then you can talk to your friend while you're driving them to the temple. Okay. That's later. I can keep going on. นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ประเทศประเทศอังกฤษที่มีลูก2 คนแต่งงานแล้วก็วันหนึ่งก็ได้แจ็คพอตได้ลอตเตอรี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเงินเยอะมากก็คือ47 ล้านพาวน์ซึ่ง47 ล้านนี่มันซื้ออะไรก็ได้ไปหมดเขาก็เลยไปซื้อบ้านหลังใหญ่มโหฬารก็คือเหมือนกับกว้างมากมีห้องเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วก็ลองไปอยู่แล้วมันมีความสุขไหมปรากฏว่าเขาไม่ได้มีความสุขงั้นอยู่ได้แค่ปีหนึ่งเขาก็คิดขายแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆซึ่งเราก็อาจจะแปลกใจว่าอ้าวทำไมคนที่มีเงินเยอะขนาดนี้มีบ้านใหญ่โตสวยงามไม่อยากอยู่ในบ้านนั้นแล้วกลับไปอยู่ในบ้านธรรมดาเหมือนคนธรรมดาเขาก็ตอบว่าพอได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่เนี่ยเขาไม่เคยได้เห็นสามีไม่เคยได้เห็นลูกสาวไม่เคยได้เห็นลูกชายเพราะว่าบ้านมันใหญ่จังเลยแต่ละคนก็มีโซนของเขาเนี่ยแล้วก็ไม่เจอกันเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าการมีบ้านใหญ่ทำให้ห่างเหินจากกันส่วนพวกเราเนี่ยอาจจะเคยประสบการณ์ไหมถ้าเกิดอาจจะโตเมืองไทยหรือโตศรีลังกาเนี่ยที่จะต้องนอนกัน 3-4 คนอยู่ในห้องซึ่งมันไม่สามารถที่จะเหมือนกับหนีจากคนรอบข้างจากญาติของเราเนี่ยเราก็ต้องที่จะเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกันด้วยผาสุกแล้วก็รู้วิธีที่จะรักกัน
ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านใหญ่โตเนี่ยมันอาจจะดูดีแต่ในที่สุดแล้วมันจะทำให้ชีวิตครอบครัวเรานี่มันแย่ลงเนี่ยซึ่งสำหรับท่านเองเนี่ยสมัยท่านเป็นเด็กเนี่ยท่านก็มาจากครอบครัวที่ยากจนแล้วก็พ่อก็ไม่ได้มีบ้านใหญ่คือเขาอยู่ในแฟลตที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเทียบกับห้องนอนที่จานาโกเนี่ยห้องนอนของพวกเราในคอตเทจหลังพวกนี้เนี่ยห้องนอนอันหนึ่งนี่ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของแฟลตที่ท่านอยู่สมัยท่านเป็นเด็กซึ่งมันก็เป็นพื้นที่เล็กมากนะน่าคิดถึงสำหรับ4 คนเนี่ยซึ่งท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยก็เลยต้องนอนรวมกับพี่ชายมาตลอดชีวิตแล้วถ้าเรามองดูว่า2 คนเนี่ยพี่ชายกลายเป็นอะไรนะธนาคารแบงเกอร์นายธนาคารเนี่ยแล้วน้องชายก็กลายเป็นพระเนี่ยมันเหมือน ไปกันสุดโต่งเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เจอพี่ชายเนี่ยก็จะมีความรักกันคือมีความผูกพันกันเพราะว่าได้โตด้วยการที่อยู่ห้องเดียวกันแต่ไม่ได้ผูกพันอย่างยึดติดแต่หมายความว่ามีเมตตาต่อกันรักกันอย่างดีซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมันต้องเจอพวกญาติตลอดเวลาเนี่ยซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหลบกันเนี่ยแล้วเจอกันบ่อยๆมันจะเกิดความรักแล้วมันจะมีความรู้สึกที่อบอุ่นงั้นทำไมเราถึงอยากที่จะมีบ้านใหญ่ถามตัวเองเราอยากมีบ้านใหญ่ไหมเราอยากมีรถคันใหญ่ไหม แล้วทำไมล่ะแหมรู้ไหมที่ออสเตรเลียเนี่ยถ้าเกิดเรามีรถที่แบบเฟอร์รารี่รถเจ๋งๆอย่างนั้นเนี่ยแต่ในออสเตรเลียมันแล่นเร็วไม่ได้อยู่ดีอะเฟอร์รารี่จริงๆรถมันแล่นได้ซุปเปอร์เร็วแต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยมันมีถ้าไม่ใช่รถติดมันก็มีว่ามันมีกล้องที่มันคอยจับว่าเราขับเกินเขตของเขาไหมซึ่งถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยมันก็ยังไงมีรถเจ๋งขนาดนั้นมันก็ไม่สามารถที่แล่นให้มันเร็วงั้นเราหารถคันเล็กๆจะดีกว่ายิ่งดีกว่านั้นคือรถคันเล็กๆที่มันเก่าด้วยเพราะถ้าเรามีรถใหม่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะจอดรถโดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามีโจรที่จะมาขโมยเพราะว่าถ้าเรามีรถดูเก่าแก่เนี่ยไม่มีใครอยากที่จะเอาหรอกเราสามารถที่จอดรถที่ไหนก็ได้สบายมากนี่ก็คือเรื่องของความโลภนะคะ Like a similar thing, very often I have to make sure that the Dhamma is also very useful for young people. People often say that young people don't like going to temple because the monks or the nuns don't teach proper things to them. So I remember teaching these young people, said, how many of you are married or have partners? And very few of them. And I said, look, you guys, if you want to get married, never ever marry a beautiful girl. If you marry a beautiful girl, you'll have to spend the rest of your life being jealous. You may go to work and you don't know what the girl is doing. And you may go overseas to visit somebody and you don't know what your wife is even doing because she's so beautiful, other people look at her. So always marry an ugly girl and then you'll be happy. You girls, never ever marry a rich man. Because a rich man, well, I told this story, I think it was in Singapore or Malaysia somewhere. A rich man would always have, you know what they say in Thai, mia noi. And the reason for that is they can afford it. If you marry a poor man, he can't afford it. Which means that you can be happy and live a wonderful, happy marriage. You can go overseas or go on a retreat for 9 days. And you know, your husband will be safe. You can't afford anyone. So that, to me, that makes a lot of sense. Girls never marry a rich man. Men never marry a beautiful woman.
Maybe that's why I'm a monk. Go on, translate into Thai for me, ค่ะ if you dare. ท่านก็บอกว่าในฐานะเป็นพระอาจารย์เขาท่านก็ต้องพยายามที่จะทำให้ธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้ที่พวกเยาวชนเนี่ยสนใจทำให้มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเยาวชนด้วย ท่านก็หาวิธีที่จะสอนธรรมะที่ทำให้เขาสนใจ เพราะว่าส่วนใหญ่เยาวชนไม่ค่อยชอบมาวัด แต่ที่นี่ก็มีเด็กตัวเล็กๆ7 ขวบที่มาเนาะในคอร์สเรา แต่ว่าส่วนใหญ่นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นั้นทำยังไงเนาะที่เขาจะสนใจ ท่านก็รู้แนว คือว่าส่วนใหญ่หนุ่มสาวก็จะสนใจเรื่องของหนุ่มสาวใช่ไหมคะ ท่านก็มีคำแนะนำที่เหมาะสม คือท่านก็จะแนะนำผู้ชายทั้งหลายว่านี่ถ้าเกิดยูอยากที่จะแต่งงานนะอาตมาจะแนะนำนะอย่าแต่งงานผู้หญิงที่สวย เพราะว่าถ้ายูแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยนะตลอดชีวิตแต่งงานของยูจะต้องหวงจะต้องเป็นห่วงว่าถ้าไปทำงานหรือไปต่างประเทศภรรยาของเราทำอะไรอยู่นอกเพราะว่าภรรยาเราสวยๆมีแต่คนชอบมองมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยปวดหัววิธีแก้ปัญหาคือว่าแต่งงานกับผู้หญิงที่น่าเกลียดเนาะนี่แหละปลอดภัยจะไปไหนก็ได้ไม่มีใครหรอกที่จะไปยุ่งกับภรรยาของคุณนี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาสำหรับผู้ชายส่วนผู้หญิงอาตมาแนะนำว่าอย่าแต่งงานกับผู้ชายที่รวยเพราะว่าผู้ชายที่รวยเนี่ยมีฐานะเพียงพอที่จะมีเมียน้อยไม่คนหนึ่งก็หลายคนซึ่งถ้าเกิดไม่อยากให้สามีของยูมีเมียน้อยเนี่ยก็แต่งงานกับผู้ชายที่จนสิเพราะว่าผู้ชายที่จนไม่ใช่ว่าผู้ชายที่จนนี่จะโอ้โหศีลบริสุทธิ์แต่ผู้ชายที่จนนี่นะไม่มีเงินเพียงพอที่จะมีเมียน้อยงั้นก็จะปลอดภัยงั้นวิธีที่จะแก้ปัญหาชีวิตของสมรสของผู้ชายและผู้หญิงก็คืออันนี้เคล็ดลับจำไว้ผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงที่น่าเกลียดผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายที่จนจบปัญหา So please tell that to your children when they go out so they don't marry the wrong person. ก็โปรดบอกลูกๆซะเขาจะได้แต่งงานกับคู่ที่เหมาะสม Okay. Last question here. There's 2 questions to it. What should we understand as the present moment? I'll do that one first of all. เราควรจะเข้าใจว่าปัจจุบันขณะนี้มันคืออะไร The best way to understand the present moment is by the absence of anything in the past and absence of the future. So right now, all we have is what's happening now. And everything of the past, you think it happened, but did it really happen exactly the way you thought? It's well known in psychology, what we think happened often did not happen at all. We change the past, and the further it is in the past, the more we change it. And as for the future, who knows what the future is going to be? So many times we try to predict what's going to happen. How many people predicted COVID? How many people realized that for 2 years we wouldn't be able to go to places like Thailand or Malaysia or England? Did you know that was going to happen? So we cannot predict the future. We cannot predict or even know the past accurately. We think we know the past, that's why we get into arguments, who did what. But what we do know is the present moment. And we also know in this present moment what you are doing now, what you are saying now. That is what is creating the future. Your future is made right now. And the more time we spend, the more care we spend on what we are doing now, the more happiness, health, and prosperity we get. Your future is being made right now. So spend more time being here, right now. Both my pens have run out of ink.
Okay. So I'll have to do this fresh. Okay, so the question was already translated. คือวิธีที่เราจะเข้าใจว่าปัจจุบันคืออะไร คือการที่ไม่มีทั้งอดีตและอนาคต ถ้าไม่มีทั้งอดีตและอนาคตนั่นแหละคือปัจจุบัน แล้วปัจจุบันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ Oh thank you We've got one over here. แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดถึงอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นตามความเป็นจริงตามที่เราคิดหรือเปล่าคือมันมักจะไม่ใช่หรอกเพราะว่าพอเราย้อนคิดถึงอดีตเนี่ยมันเป็นแค่ความจำแล้วความจำของเราเนี่ยมันมักจะเพี้ยนจากความจริงที่เกิดขึ้นยิ่งมันเป็นอดีตที่มันห่างไกลจากปัจจุบันมันก็ยิ่งเพี้ยนเพราะว่าวิธีเราจำเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามความอยากของเรานั่นแหละซึ่งมันก็เลยไม่สามารถที่จะรู้จริงๆว่าอะไรมันเกิดขึ้นในอดีตส่วนอนาคตมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่อาจรู้เนาะคนเราเนี่ยคิดไหมว่าโควิดจะเกิดขึ้นพวกเราคิดไหมว่า2 ปีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับไปเมืองไทยหรือว่าไปประเทศอื่นๆเนี่ยไม่มีใครที่มันคาดคิดได้ใช่ไหมคะว่าสถานการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นงั้นอนาคตมันเป็นสิ่งที่มันรู้ไม่ได้เนาะงั้นไม่ต้องไปคิดแล้วที่อดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอย่าไปคิดว่ามันตรงกับสิ่งที่เราจำเพราะว่านี่คือเหตุที่มันมักทะเลาะกันเนี่ยพอเราคุยเรื่องอดีตเพราะเราคุยกับอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จำแบบหนึ่งเราก็จำแบบหนึ่งแม้มันคือสถานการณ์เดียวกันเนี่ยงั้นใครผิดใครถูกมันก็ไม่อาจรู้งั้นอย่าไปคิดเรื่องอดีตอย่าไปคิดเรื่องอนาคตเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอนาคตของเราเนี่ยมันเหตุมันคือปัจจุบันนี้เองถ้าเกิดเราเป็นห่วงอนาคตเนี่ยอย่าไปคิดถึงมันทำเหตุก็คือทำปัจจุบันให้มันดีถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดีเนี่ยอนาคตมันก็จะสดใสเราก็จะมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือต่อเมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีเพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคต something like that Did I miss out the last bit? That's very good, yeah. Yeah. So it's getting close to, it's about 8:05 now. Do you want another story before we finish? Or shall we finish off now? Okay, because this is about the present moment. One of my friends, he was from New Zealand, and he went to a monastery in South Korea to practice meditation. And every year they do a 60-day meditation retreat. On that retreat, they have to wake up at 4 o'clock in the morning, and they sit meditation for 45 minutes, then walk meditation for 15 minutes, then sit meditation for 45 minutes, and then walk meditation for 15 minutes. And when it comes to breakfast time, the food is brought to where they're sitting. They don't go to any dining room, and the food is taken away afterwards. And for another 45-minute meditating, 15 minutes sitting until lunch. And at lunchtime, the food is brought to them. So they have to sit where they are, 45 minutes sitting meditation, 15 minutes walking meditation. And then when they go to see the teacher for a personal interview, if they want it, the teacher, if he doesn't like what they're doing, he hits them on the back with Zen stick. And then about 10 o'clock is when they can go to sleep. But even when they go to sleep, they have to sleep right where they've been sitting, like just right where you are there. And then when you wake up, another 45-minute sitting meditation. They do that for 60 days. Really tough. So this monk, after even the first or second day, his legs were aching, his back was sore. And he lay down to sleep, and as soon as
The bell went, he was up again, having to another day. Oh, it was tough. And the first week was like being in a torture camp. Oh, it was so hard. But he saw all the other Korean monks, and they were sitting peacefully. And he thought, well, I'm a Kiwi, I'm a New Zealander, I'm as good as anybody else. So his pride kept him going for another week. And after another week, it was just, he couldn't take anymore. It was just hurting so much. But then he thought, if I give up now, it'll be like the first 2 weeks of suffering wouldn't be worth anything. I'll go a bit further. And soon he came to the halfway mark, 30 days. Oh, his whole body was exploding with pain and aches. But he thought, halfway. So it can't get any worse. But of course, it did. And the days went on forever. But soon he came to the last week. You know, he'd done 7 weeks, only 1 week to go. Surely I can do this. But the last week was the longest ever. Oh, he didn't know whether he was going to survive at all. But eventually he got to the last day, like tomorrow, the last day of this retreat. He woke up in the morning and he was aching all over, but only 1 more day to go. And so every meditation was so long. But of course, soon you come to the last meditation, only 45 minutes to go. And in that tradition, they'd always celebrate the long retreat by having a really special meal and hot baths. Oh, and he thought, to sit at a table and have my lunch instead of where I meditate, and to soak away all my aches and pains in a hot bath, that would be so wonderful. Only 45 minutes to go. And during that last meditation, he was meditating there, his whole body was aching, but he'd done a great thing by enduring so much. And he'd open his eyes every now and again, just have a peek at the clock. He was sure half an hour had gone past, but only 5 minutes. He'd peek at the clock again and think, must be an hour, but only 7 minutes had gone past. And then he started to think, maybe the batteries in the clock were wearing out. Maybe they're going to stop and he's going to be meditating for 2 or 3 hours. Oh, it was just so much pain. But then, one of the sweetest sounds in the world, the head monk rang the bell. The 45 minutes was complete. The retreat was over. And he thought, now I like the hot bath and the feast. But then the teacher, the head monk, said, just wait a few minutes. I have an announcement. Many of you monks have been having such a wonderful time on this retreat. You're getting so much wisdom and so much progress in your meditation. 2 of you have asked me, out of compassion, can we extend this retreat for another week? I think that's a wonderful thing to do. So cross your legs. We're carrying on for another week. So, what happened next was this monk, he couldn't feel any pain in his body. He was trying to work out who those 2 monks were and figuring out what he was going to do to them when he found out. It wasn't a very monkish thing to think about. But I was thinking like that, about half an hour passed by just like that, so quickly. And then the head monk rang the bell. The retreat is over now. Please go down to the hot baths or the feast, whichever you want.
And this New Zealand monk, he said, what's going on? Is it over? Is it not over? And one of the other senior monks came up to this New Zealand monk and said, it's over. The head monk does this trick every year in order to teach him the power of the present moment. And when you expect things to happen and they don't happen, how that causes you so much pain. And how when you wait for things to finish, it goes on and on and on. It's a wonderful teaching about the present moment. Do you want to translate that into time? Please take your time. I have 60 days โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับปัจจุบันซึ่งท่านเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่มาจากนิวซีแลนด์ที่คิดไปบวชที่ประเทศเกาหลีซึ่งที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีวัดที่มีการเข้าปฏิบัติเหมือนเข้ากรรมฐาน60วันซึ่งเป็นการเข้าปฏิบัติที่มันเคร่งมากนะคือแต่ละวันเนี่ยคือตื่นขึ้นมาก็นั่งสมาธิ45นาทีนั่งสมาธิเสร็จก็เดินจงกรม15นาทีแล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอาจจะเบรกทานข้าวเช้าจะไม่ได้ไปทานที่หอฉันนะคือว่าในศาลานี้นะเบาะที่เรานั่งเนี่ยก็เป็นที่ที่เราฉันคือเขาจะเอาอาหารมาให้แล้วก็ฉันที่เบาะนั่งสมาธิแล้วพอฉันเสร็จแล้วก็คือนั่งต่อ แล้วก็เดินจงกรมต่อ45นาทีนั่งเดินจงกรม15นาทีแล้วถึงเวลาทานข้าวกลางวันเขาก็จะเอาอาหารมาที่ศาลาแล้วเราก็ต้องฉันในที่เดิมนี่แหละนั่งในที่เดิมเนี่ยมีแค่โอกาสหนึ่งที่จะออกไปจากศาลาก็คือตอนที่จะไปสอบอารมณ์กับครูบาอาจารย์ก็คือพอไปสอบอารมณ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่สนุกคือถ้าเกิดว่าอาจารย์ฟังดูว่าเราปฏิบัติยังไงแล้วไม่พอใจเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าไม้เซนคือในวัดเซนเนี่ยเขาจะมีไม้ที่ไว้ตีลูกศิษย์นี่นะตีบนหลังเนี่ยไม่พอใจครับตีเลยซึ่งแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากไปสอบอารมณ์เท่าไหร่ใช่ไหม ส่วนนี่ก็สอบอารมณ์เสร็จก็ต้องกลับไปนั่งต่อก็คือนั่ง45นาทีเดิน45นาทีจนกระทั่ง4 ทุ่มก็จะเข้านอนได้แต่ไม่ใช่ว่ามีห้องพักที่เราจะไปเข้านอนไม่เราก็นอนที่เดิมก็ที่เรานั่งสมาธิก็เอาเบาะมาปูแล้วก็เป็นที่นอนเหมือนกันก็คือต้องนอนรวมกับพระภิกษุรูปอื่นในศาลาเดียวกันซึ่งกลนบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็คือนอนที่เดียวกันซึ่งทำอย่างนี้60วันเหมือนกันเป๊ะๆทุกวันเนี่ยเพื่อนคนนี้ที่มาจากนิวซีแลนด์แค่วันหนึ่งหรือ2วันเนี่ยเขาว่าโอ้ไม่ไหวแล้วคือทำอย่างนี้ทั้งวันนี้มันปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวรู้สึกว่าโอ้ยไม่ไหวแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับโดนทรมานเหมือนกับไปแคมป์ทรมานแต่เขาเห็นว่าสังเกตว่าแต่พวกพระภิกษุเกาหลีทั้งหลายก็นั่งสงบดูเหมือนไม่มีปัญหาเขาก็รู้สึกว่าเราก็เป็นชาวคิวีนะเราก็ไม่ใช่ด้อยกว่าพวกพรรคเกาหลีพวกนี้งั้นมานะเนี่ยก็ช่วยให้เขาอยู่รอดไปอีกอาทิตย์หนึ่งให้อยู่ได้2 อาทิตย์แต่พอถึง3 อาทิตย์มันก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เจ็บปวดขนาดนี้แต่ว่า2 อาทิตย์ผ่านมาเราทนได้เนี่ยถ้าเราจะหยุดตอนนี้มันเหมือนกับ2 อาทิตย์เนี่ยมันเหมือนกับเสียดายที่ได้อดทนมานานขนาดนี้ก็ต้องสู้ต่องั้นสู้ไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็ถึง30 วันมันก็เหมือนครึ่งทางแล้วมันก็แหมเรามาถึงครึ่งทางเนี่ยถ้าเกิดเราจะหยุดตอนนี้มันก็เสียดายก็เลยเกิดกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าพอถึง7 อาทิตย์เนี่ยแม่เหลือแค่1 อาทิตย์เนี่ยก็คิดว่าเราต้องอยู่ให้มันจบก็คิดว่าน่าจะรอดได้คิดว่ามันก็คงไม่แย่กว่านี้แต่มันก็แย่กว่านั้น อย่างที่ว่าซึ่งมันทรมานมากเลยอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยแต่ว่าพอถึงวันสุดท้ายพรุ่งนี้มันเป็นสเกดูลก็คือว่าพรุ่งนี้น่าจะหยุดแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าเหลือแค่อีกวันหนึ่งแม้จะเจ็บปวดทั้งตัวคิดว่าจะไม่ไหวแต่จะอยู่ได้อีกวันหนึ่งแต่วันนั้นเนี่ยมันผ่านช้ามากเลยคือทุก45 นาทีต้องนั่งสมาธิมันรู้สึกเหมือนเป็นปีจนกระทั่งถึงเซสชั่นสุดท้ายที่ว่าจะต้องนั่งอีก15 นาทีเนี่ยมันเหมือนแอบลืมตาดูนาฬิกา
คิดว่ามันน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็แอบลืมตาเฮ้ยมันแค่5 นาทีนั่งต่อแอบลืมตามาดูนาฬิกาอีกทีคิดว่ามันจะคืบหน้าไปอีกแค่7 นาทีแต่ก็คิดว่าอาจารย์ได้บอกว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะมีอาหารพิเศษในวันสุดท้ายแล้วก็สามารถที่ไปแช่น้ำร้อนได้ก็เลยเกิดกำลังใจอยู่ต่อจะได้ไปแช่น้ำร้อนได้ความปวดเมื่อยมันจะได้ลดลงบ้างเนี่ยก็เลยสามารถอยู่ต่อจนกระทั่งได้ยินเสียงที่มันไพเราะที่สุดในโลกก็คือเสียงระฆังแก้งที่ว่าอาจารย์ว่าเสร็จแล้วรีทรีตจบแล้วซึ่งพอได้ยินเสียงนี้เหมือนกับความสุขก็ล้นอยู่ในหัวใจแต่ว่าอยู่ดีๆอาจารย์ก็ประกาศว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหนพอดีมีพระภิกษุ2 รูปบอกว่าการปฏิบัติครั้งนี้เข้ากรรมฐานครั้งนี้มันดีได้ก้าวหน้าดีเกิดปัญญาดีขอร้องเถอะอาจารย์ขอให้เราได้อยู่ต่ออีกสักอาทิตย์นึงซึ่งอาจารย์ก็ว่าเป็นไอเดียที่ดีน่าจะอยู่ต่ออีกอาทิตย์นึงงั้นพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนนั่งขัดสมาธิเราจะนั่งอีก45 นาทีตอนที่เพื่อนนิวซีแลนด์ได้ยินนี่เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยความปวดเมื่อยหายแซบไปหมดไม่รู้สึกอะไรแล้วเพราะมีแต่ความคิดอยากที่จะรู้ว่าภิกษุ2 รูปไหนคือใคร แล้วฉันจะไปทำอะไรกับภิกษุ2 รูปนี้ให้เขารู้ซะบ้างว่าไม่ควรทำอย่างนี้ซึ่งก็เป็นความคิดที่ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับพระภิกษุแต่อย่างไรก็ตามเขาก็คิดแต่ว่าสักพักหนึ่งอาจารย์ก็ตีระฆังแก้งอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาก็งงทำตัวไม่ถูกว่าตกลงมันจบหรือไม่จบตกลงแล้วต้องนั่งต่อหรือยังไงงงว่าอะไรคืออะไรซึ่งมีพระภิกษุที่เป็นพระเถระก็เห็นว่าเจ้าคิวีน่าสงสารมันงงเนี่ยก็ไปบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกคืออาจารย์เนี่ยทำแบบนี้ทุกปีแหละคือตอนนี้ก็คือรีทรีตมันจบจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะลุกไปทานอาหารไปแช่น้ำร้อนแต่ว่ามันเป็นคือครูบาอาจารย์จะทำแบบนี้ทุกปีเพราะมันเป็นการสอนเรื่องปัจจุบันที่ดีมากคือสอนว่าเมื่อไหร่ที่เราคาดหวังอะไรแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเนี่ยเราก็จะทุกข์เช่นเขาคาดหวังว่ารีทรีตมันจะจบแล้วอยู่ดีๆเฮ้ยต้องอยู่อีกตั้งอาทิตย์นึงเนี่ยมันทุกข์มากเลยมันทนไม่ไหวใช่ไหมแล้วก็การที่เรารอคอยอะไรเนี่ยมันจะทำให้เวลามันผ่านไปช้ามากตอนนี้เขารอคอยให้นั่ง15 นาทีสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปีเนี่ยเพราะว่ามันมีความคาดหวังแปลว่าไม่ได้อยู่ในปัจจุบันนี่ก็เป็นคำสอนเกี่ยวกับปัจจุบันที่ว่าถ้าเกิดอยู่ในปัจจุบันได้เนี่ยมันจะเกิดความสุข Okay, there's about 3 more stories I can tell. So please sit down. นิวรู้ว่าอาจารย์จะทำอย่างนี้ อาจารย์ก็พูดเล่นว่านะตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหน เพราะยังมีอีก3 คำถามที่อาจารย์จะตอบ อันแค่พูดเล่นไม่มีหรอก So we can finish now. Sadhu, sadhu, sadhu.